ดีทุกคนกันด้วยนะครับผมแล้วก็มีกันอีกแล้วนะฮะกันในรายการ Night Slash Little Nightmare เป็นพาร์ทที่5แล้วอะ5แล้วนะครับผมจากที่เราข้ามฝั่งนี้แล้วก็พาน้องๆทั้งหลายแหล่มานะครับจะเราให้น้องช่วยเช็ดนะพาน้องช่วยเช็ดหน่อยเราจะเสร็จข้ามเขานี้ครับไหวไหมบ้านนี้มันจะปีนได้นะทุกคนเราลองดูนี้ก่อนนะครับน่าปีนได้ไหมมีทางไปไหมนะซึบอันนี้มีทางไปนิดนึงเดี๋ยวเราพานายไปนะนาย3 ตัวขอสำรวจก่อนซิมเนี่ยเปิดประตูโอเคแล้วก็เข็นต่อนะมาเข็นกันต่อผมไม่ได้ไปหาข้อมูลเลยนะครับว่าจริงๆแล้วตัวนี้จะทำอะไรกันแน่เวลาที่ผมอัดน่าจะตี 1 ครึ่งครับนี่อะไรอ่ะน้องอ๋อไอ้ที่เราเก้าอี้ยาวๆใช่นี่นั่นไอ้ยี่ไม่ลงให้กูดีๆป่ะเพื่อนถามจริงเอาใหม่เมื่อกี้ผมกดคลิกแล้วด้วยปกติมันลงให้เลยนี่มันไม่ลงให้นะอะไรครับเอาใหม่ตอนแรกเราดึงไม่ทัน
sight เหมือนเขารู้นะเมื่อกี้เขาเงยหน้าขึ้นมาหาเราด้วยเป็นไปได้หมดครับตอนนี้บอกเลยว่าหวาดเสียวสุดๆเนี่ยลงไปยังคนข้างล่างอ่ะ ข้างล่างลงไปยังเลยไม่อยากทราบได้น่าจะลงไปแล้วไม่น่าอยู่แล้วนะ1 2 3 โอเคเฮ้ยน้องอีกแล้วน้องเราคิดอะไรอยู่บนนู้นนะเจ๋อดีจ้าเจอกันนานนี่เราอยู่ชั้น4แล้วเลยนี่อยู่ชั้นไหนครับเนี่ยดูเหมือนจะมีอะไรที่ค่อนข้างที่จะเว้งว้างป้านี่หว่าหน้าป้าเขาก็สวยนะอะไรพวกกิโมโนอะไรพวกเนี้ยญี่ปุ่นไหมก่อนอะไรอย่างงี้พูดถึงแมงก็มาเลยพูดถึงมันก็มาเลยครับพี่คงไม่เห็นผมหรอกตอนเนี้ยเพราะถ้าเห็นมันก็จะจบไปไงนะมีกุญแจด้วยตรงนู้นน่าเกลือที่สุดเลยน่าเกลือที่สุดในโลกเลยครับยับแน่ๆเลยล่ะเรามาลุยกันดีกว่าครับน้องเราสำรวจจากข้างล่างกันก่อนแล้วกันนะครับผมข้างล่างเป็นรูปปั้นมีตาแล้วก็ตรงพื้นมีวงกลมสามเหลี่ยมนะครับแล้วก็ฝั่งนี้สี่เหลี่ยมปะวงกลมสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมซ้ายวงกลมกลางสี่เหลี่ยมขวามีแล้วก็มีชั้นบนอีกเยอะจังนาฬิกาครับแล้วมาสำรวจฝั่งขวาก่อนแล้วกันฝั่งขวานี่ตาแล้วก็บันไดเลื่อนนะครับน่าจะขึ้นข้างบนได้นะแล้วก็หนังสือน่าจะใช่นะครับเจอหนังสือแล้วก็นี้ด้วยหนังสือที่มีรูปตานะ2 อันวงกลมสี่เหลี่ยมนี่ไงได้วงกลมสามเหลี่ยมแล้วก็สี่เหลี่ยมนี่ไงเรามาใส่ปะอันนี้สี่เหลี่ยมอีกแบบหนึ่งนี่ครับตรงนี้เห็นปะมีลายสลักไว้นะแล้วก็นี่วงกลมตรงนี้ตรงไหนวงกลมอันนี้คือตรงไหนเอ่ยเราไปดูกันแล้วกันนะปีนขึ้นไปน้องนี่ไงขวามือไปไม่ได้ต้องเข็นบันไดก่อนเข็นไงวะไปซึบ
ด้วยเผื่อท่านผู้ชมไม่เห็นกันเตะลง เตะลงไว้แม่งเลยจบตอนนี้เสียงเพลงที่ผมจะเรียกเขาว่าอะไรดีเฮ้ยลงดิลงดีๆเนี่ยมันไม่ลงให้ผมเนี่ยไม่ยอมลงดีๆให้อะเดี๋ยวจัดสวยงามครับนี่เล่มนี้สามเหลี่ยมนี่สามเหลี่ยมน่าจะตรงนี้นะครับส่วนเล่มนี้อยู่ตรงไหนเอ่ยเล่มนี้อยู่ตรงนี้เหรอมีรอยอะไรไม่รู้อะเอาใช้ด้วยโอเคครับผมมาดูกันว่าจะมีตัวอะไรอยู่ข้างในหรือไม่ซึ่งภาวนาว่าไม่ควรที่จะมีอันนี้รูปปั้นครับปั้นอะไรเอ่ยขอไปดูก่อนปั้นอะไรมีสัญลักษณ์ใต้ตูดไม่มีสัญลักษณ์ใต้ตูดนะครับพกไปก่อนแล้วกันเผื่อต้องใช้นะครับผมเพราะเรายังสำรวจไม่หมดนะเราไปดูฝั่งซ้ายบนกันนะครับเราก็ต้องกลับเข้าไปเอาแสดงว่าเมื่อกี้เราไปถูกแล้วขวาแล้วก็มาซ้ายมีสัญญาณดังไม่น่ากลัวเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนก่อนครับแล้วค่อยกลับลงไปเอากุญแจนะเดี๋ยวเราอันนี้ไปใส่ห้องล่างก่อนเฮ้ยเดี๋ยวลงดีๆหนูซิลครับซิลสำหรับวันนี้ยาววันเวงวางเวงพอชมควรอันนี้รูปอะไรเลยอันนี้สี่เหลี่ยมปะเพราะว่าฐานเป็นสี่เหลี่ยมอันนี้ดูไม่ออกเดี๋ยวต้องหาอื่นไปดูนะครับวางสี่เหลี่ยมกันแล้วกันน่าจะถูก น่าจะถูกนะครับไปกันต่อซาวเกมนี้มันค่อนข้างจะพาผมหลอนนะนี่เราต้องเข็นมาก่อนครับซาวเกมนี้พาผมหลอนได้เหมือนกันเล่นไปแล้วกันสวยงามแล้วมีไฟอยู่ไม่กี่ดวงมาเถอะนี่ไงกุญแจอันนี้อะไรสวิตช์ต้องเปิดสวิตช์ก่อนครับมาดูเป็นระบบไฟฟ้าอะไรอย่างนี้ไปถึงหน่อยมันมองดูไม่ถึงโอ้โหไม่ได้แล้วอันนี้คืออะไรเอ่ยไฟปิดอันนี้ปิดสองข้างแล้วก็อีกอันหนึ่งตรงนี้ปิดฝั่งโน้นตรงพอดีพอดีพ
ประมาณรอบหนึ่งซึมปิดแล้วหมดแล้วครับพี่คืออะไรอ่ะคือประตูเปิดเพราะรายการมารีบๆทำไมเพื่อที่เราจะเอากุญแจแล้วก็ตุ๊กตาลงไปข้างได้นะเพราะว่าถ้าผ่านในน้ำ3 โหมดนั่นอันนี้คือห้องมันเกี่ยวกับลิฟต์หรือมันเกี่ยวกับอะไรทำไมผมเดินมาแถวๆนี้แล้วประตูเปิดเกี่ยวกับลูกตาเนี่ยตื่นเลยขออย่ามีอะไรก็แล้วกันนะครับแต่ว่าพวกอะไรที่มันหลอนๆอะไรอย่างเงี้ยก็คงจะต้องมีนะถ้าเป็นอะไรหลอนๆเพราะเกมแค่นี้มีอยู่แล้วครับ อันนี้คือรูปถ่ายอะไรสักอย่างหนึ่งก็อุ้ยสะตกใจ อันนี้รูปมีปุ่มด้วยปุ่มกดคืออะไรให้เปิดอ่ะน่าจะเป็นพัซเซิลอะไรสักอย่างนะไม่น่าให้เปิดดีกว่าโอเคพัซเซิลเดี๋ยวเราไปดูห้องนี้กันน่าจะต้องแก้ให้หมดก่อนนะห้องนั้นถึงจะเปิดพัซเซิลน่าจะเกี่ยวกับรูปในนี้นะครับมันเปิดได้4 รูปแต่ขอไปดูฝั่งนี้ก่อนว่ามันมีรูปไหนบ้างมีอันนี่จมูกนี่หน้าเหี่ยวหน้าเบี้ยวตัวหนึ่งแล้วก็นี่เด็กตาปูดแล้วก็ลองไปดูใหม่นี่เด็กดังเบี้ยว1แล้วก็ตาปูด1เป็นดังเบี้ยว1ตาปูด2 3อันนี้แล้วก็4อยู่ไหนวะไม่เห็น4อ่ะดูหน่อยโอเคลองดูนะอันนี้มีดังเบี้ยวอันนี้ดังเบี้ยวตาปูดแล้วก็นี่คนนี้ลุงคนนี้แล้วก็คนนี้อ้วนอ้าวหมดแล้วนี่ไงหน้าขาวไม่ใช่จำผิดไปเนี่ยทำไมดูไหมแล้วอย่าพลาดเยอะนะครับเผื่อแม่งมีตัวอะไรพลาดเยอะเกินเผื่อแม่งมีตัวอะไรบุ้มบ้ามขึ้นมาเนี่ยชิบหายมีหน้าเบี้ยวดั้งหักกันเนี้ยอ้วนนี่ก็มีมี3และอีกตัวหนึ่งก็เด็กหน้าขาวป่ะเนี่ยอ๋อไม่ใช่เดี๋ยวนะครับต้องใช้ความจำสักนิดนึงขยับมาเนี่ยกูก็ไม่อยู่นะเดี๋ยวลองอีกทีนึงก็เนี่ยป้าคนนี้เนี่ยที่หน้าเหี่ยวๆเนี่ยไม่ใช่ป้าคนนี้ไม่เกี่ยว
ซ้ายมือนี่เห็นปะลุงอ้วนๆที่นั่งเบี้ยวๆเนี่ยอีกคนหนึ่งหาไม่เจอครับใครวะลองไปดูใหม่ก่อนไอเนี่ยมีเนี่ยมีซ้ายก็ไอนี่ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าแต่ไอเนี่ยมีหายคนเดียวครับเดี๋ยวไปดูใหม่ก่อนเอาชัวร์นั่นไงโอเครู้แล้วนี่ไอ้นี่ก่อนเลยไอ้อ้วนนี่ก่อนเลยไปก่อนนี่นางเบี้ยวอันนี้ตาโปนก้อนนี้ใช่ป่ะไอ้อ้วนป่ะนี่อีกคนเหรอคืออะไรมันจะเอาอีกคนเหรออีกคนไม่รู้ว่ะตาโปนหน้าเบี้ยวนี่ไงเห็นแล้วโอ้ตากูฝาดแล้วเนี่ยนี่ไอ้เหยินโอเคมีอะไรไหมเนี่ยอ๋อรูปปั้นโอเคผมไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะว่าผมอะว่าที่จะกลัวผมกลัวนะ โอเคครับเอารูปปั้นกันกับเราโอ้ยเฮ้ยหัวใจกับวายสัตว์หัวใจกับวายโอเคดีนะยังไม่รีบแข็งมากหรอกสวยน้องหัวใจกับวายสัตว์มันปิดเหรอไม่รู้ว่าแม่งปิดเชี่ยกูไม่รู้กูต้องไปเปิดเองใช่ไหมเดี๋ยวกูต้องปาอะไรเข้าไปโอ้ยจบเลยเอาใหม่ครับเอาใหม่ตัวปิดก็ไม่บอกเถอะตัวปิดก็ไม่บอก1 2เชี่ยเอาใหม่วันมอทราม1 2 3หยิบแล้วไปเฮ้ยน่ากลัวน่าเกิดที่สุดเลยคงไม่มีใครอยู่แถวๆนี้หรอกใช่ปะแต่แม่งมันจำแก่เหี้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยใครอ่ะเชี่ยขนลุกชิบหายเมื่อกี้มีคนยกหน้าแม่งสัญหาชิบหายโคตรน่ากลัวเมื่อกี้นี่เราไปดูฐานกันแล้วก็เหลือแต่ห้องคุณราชินีของเราแล้วนะครับผมนี่ไงฐาน3 เหลี่ยมโอเคใครวิ่งอ่ะเฮียแล้วไฟมันจะดับทำไมวะนี่เราเผาเขาด้วยวะไปอ่ะเมื่อกี้เข้าซ้าย
อสิงเดี๋ยวแม่เฟี้ยวจัดวันนี้เอ็มไลท์โอเคเอ็มเดอะแฟตโอเคเราสามารถเล็งได้โอ้แล้วแม่งกีวีมันจะตายเว้ยหมดยังโอเคหมดแล้วขออย่ามีเถิดไปครับเอาแน่มันเอาแน่ยิ่งมืดๆอยู่ที่มันโคตรหลอนผมว่าคุณแม่คุณแม่เพนสีของเราน่าจะไปรอที่ห้องนี้นะดูจากสภาพแล้วนะครับคุณแม่เพนสีของเราน่าจะรอในห้องนี้แน่ๆเลยนะครับผมเพราะว่ายังไม่เจอเลยนะครับซึ่งเต็มตัวเต็มใจที่จะตดแตกกันได้เลยนะครับผมอันนี้คืออันไหนทางแวะนะอันไหนทางแวะอ่ะอันนี้ทางแวะใช่ปะโอเคทางแวะโอเคเราต้องเผชิญกับความจริงกันแล้วครับทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดีเปิดเสียงโทรศัพท์ไว้อาจจะจับสแกร์คุณเหมือนที่มันจะจับสแกร์ผมเร็วๆนี้มันสไลด์เป็นเดอะแมทริกเลยเว้ยกูต้องเล็งใส่ใครปะเนี่ยเหมือนจะต้องนะเข้าทำอะไรกูยิงก่อนพร้อมไปมาแล้วหนึ่งตัวไม่ใช่หนึ่งแต่ว่าสองไปต่อยิงดีเว้ยไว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 ยิงดีเอาไม่คือมันไม่หยิบเก้าอี้ให้กูอะบางทีก็ไม่เข้าใจแม่งเหมือนกันนะแม่งไม่หยิบเลยมันมีตัวไว้ด้วยเว้ยแม่งก่อนเลยหยิบรีบหยิบอย่างเร็วไวมาแล้วหนึ่งตัวถูกอีก
ตอนไหนแล้วที่นี่โคตรไวโอเคเพื่อนไอ้บางตัวแม่งไวเลยนะเว้ยแข่งกับเวลาเพื่อนแม่งจะหายอีกชิบหายกูต้องวิ่งใหม่เลยปะเนี่ยโอเคไม่ต้อง ไอเบนตกตายเอาใหม่เนี่ยเสียงเพลงเป็นอย่างเงี้ย
มื่อกี้กูต้องกระโดดไปบันไดกูกระโดดแล้วไงเมื่อกี้กูกระโดดให้มึงแล้วเพื่อนใหม่คราวนี้แบบรวดเร็วเลยใจสุดเดี๋ยวตกใจเย็นข้างล่างก็ไม่เห็นมีอะไรเลยวะทึมทำไมคราวนี้กระโดดจริงแล้วโอเคกายแบบว่าซนเฉยๆไงจะไปได้อะไรด้วยก็ไม่รู้นะอ๋อก็ควรคล้ายกับการจุดตะเกียงของซิกนะครับหรือไม่ก็โยนรูปอะไรอย่างงี้กุญแจไม่ใช่กุญแจเลยอันนี้คือฝั่งนี้มันต้องมีอะไรสักอย่างอ่ะกูมองไม่เห็นเลยกูมองไม่เห็นเนี่ยครับหรือมันไม่มีปะอันนี้คืออะไรอ่ะประตูก็ปิดเราทำอะไรได้ครับเนี่ยมันต้องมีอะไรอยู่ในแจกันดิงั้นกูไปไม่ได้นะมีไม้แอนไปไงครับคุณผู้ชมบอกกูทีว่าตรงนี้มันไม่น่ามีแล้วใช่ไหมมันหล่นอะไรมุมนี้วะเนี่ยกูเลยไม่รู้อะไรกับเขาเลยไปไงอ้าว ไอ้เหี้ยมีให้กูเหยียบก็ไม่บอกกันเถอะอันนี้คือรูปปั้นของเราเป็น
เป็นวงกลมนะครับที่เราตามหากันนานแสนนานเลยกระดิกสังงั้นน่ะเห็นแม่งกระดิกพอดีครับอ๋อนี่ห้องแรกโอเคหวังว่าจะไม่เจอใครดักอยู่นะครับผมหวังไว้อย่างยิ่งเลยอย่างยิ่งตอนนี้เราต้องไปเปิดไฟก่อนนะเพื่อที่เราไม่ต้องดีกว่าก็เข้าลิฟต์ได้เลยลองหัวทิมนะเดี๋ยวเราไปคิดเหมือนน้องเขาจะไม่มีชื่อเลยแบบว่าชื่อเป็นทางการนะเขาก็เรียกแบบเดี๋ยวเราไปคิดอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นฉายาอะไรประมาณนี้ว่าประตูนี้แหละเราพบกับจุดจบอันแสนน่าเศร้าเชี่ยกระจกเชี่ยอะไรเต็มไปหมดเลยนะเฮ้ยเราหนาวเหรอไม่ขยับไม่ได้สวัสดีครับใครอยู่มุ้ยจะมีคนอยู่ทางด้านขวาทางด้านกาบขวานี่ไงกูเห็นสโลว์เฮ้ยอะไรอะหน้ามันแก่เหรอหน้ามันแก่เนี่ยมันเห็นแล้วในกระจกปะคงไม่หรอกอุ้ยบอกตัวก่อนละบอกตัวกันละไม่รู้แล้วล่ะมันอยู่แถวนี้แน่ล่ะอยู่แถวนี้แน่ๆล่ะมาแล้วล่ะไม่น่ากลัวดูครับเฮ้ยน่ากลัวจังเลยพากูห้องนี้กูโดนแม่งแน่ๆล่ะแวบไปแวบมาคุ้นๆนะเนี่ยห้องซ้ายคืออะไรนั่นเกลืออันนี้ห้องอะไรห้องแวะเหรอน่าจะให้เราเปิดประตูครับเปิดให้ขอบคุณครับแล้วมันอยู่ไหนอ่ะเรียบร้อยเลยกูเอาเบบี้ด้วยรันเอาไปคิดกูโดนสวบอ่ะอ๋อคือมันบังคับตายครับผมอันนี้ใครอ่ะอ้าวกูอ่ะเนี่ยเฮ้ยเรากลายเป็นน้องแล้วซีโซลาเฮ้ยกลายเป็นน้องปาบผมชอบหัวน้องอะไรดูหัวน้องไฟฉายอ่ะคือทาวิ่งครับต้องกลัวแล้วต้องไปไหนเลยเดี๋ยวนะอุ้ยน่ารักช่างน่ารักมากอ่ะชอบน้องอ่ะม้ามต้องมาสิ่งผ่านนะครับม้ามนี้ไม่สนใจเราเลยเรากลับเป็นคนเดิมไงว่ะนี่กลับเป็นคนเดิมเลยนี่มันห้องที่สิ่งผ่านอันนี้ไงลิฟต์แล้วก็ที่ซิกอยู่ฝั่งเนี่ยอยู่ตรงท่อเนี้ยแล้วก็เดินผ่าน
กำลังจะถึงแล้วก็นางผีร้ายที่มันกินเราเข้าแบบนี้หล่นลงครับผมปล่อยไปต่อไฟฉายก็ไม่มีเว้ยเดี๋ยวนะแปลกๆกูว่าเริ่มแปลกๆแล้วเดี๋ยวอันนี้ผมไม่ได้บังคับแล้วนะครับเดี๋ยวแปลกๆแล้วคงไม่ใช่เราหรอกนะที่ยื่นให้มันแดกเราอะเป็น DLC นะครับผมซึ่งก็คงจะจบแล้วนะครับสรุปก็คือว่าเราคิดบทสแตกบทสรุปก็คือใครอะเมื่อกี้ไอ้คนยาวปะไอ้น้าที่มันยืนยาวอะที่มันโดนแขวนคอจำได้